ซีรีส์ที่มีทั้งหมด 7 ตอน แต่ว่าการถ่ายทำยาวนานที่สุดตั้งแต่ทำมา เป็นซีรีส์ในการถ่ายทำโหดที่สุดใช้นักแสดงมากที่สุด บทค่อนข้างมีความน่าสนใจมาก เป็นงานคุณภาพอีกงานหนึ่ง แต่ละซีนมันมีความสมจริงมาก องค์ประกอบของซีรีส์เรื่องนี้โปรดักชันทุกอย่างมันสูงมาก เอ็กซ์ตร้าซอมบี้เยอะมาก กลัวจนหลอนกลัวจนขนลุกอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์ Survivor มหาลัยคลั่ง ถ้าพี่พูดคำเดียวนนท์จะฆ่าพี่ สวัสดีครับนุ่นนิวครับรับบทเป็นนนท์ครับนนท์เป็นเด็กนิเทศที่เขาถ่ายรูปครับชอบการถ่ายทำเป็นน้องชายของนิ้งหรือพี่เจนนิสนั่นเองนนท์เป็นเด็กที่ดูเผินๆอาจจะดูขี้กลัว ไม่ค่อยกล้าสู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลึกๆเขามีความกล้าที่ซ่อนไว้อยู่ ไม่มีใครมาหรอก เหลือแค่พวกเรานี่แหละที่รอดอะ ซีครับรับบทเป็นซานครับผม ก็เป็นหัวหน้ากลุ่มนิเทศ มีความมั่นใจเด็ดขาด แต่เขาก็จะมีปมที่มาหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา ใครจะบอกเขาว่าเขาเป็นหัวหน้า ตั้งขึ้นมาเอง บ้าอำนาจ ทะเลาะกันแน่ เพราะว่าพวกเฮียเนี่ยมันใช่ซอมบี้จริงๆ สวัสดีครับแม็กครับผมรับบทเป็นทอนครับผมทอนนะครับผมเป็นพี่ชายของทีแท้ๆเลยนะครับผมก็จะเป็นคนที่แบบชิลๆครับผมแล้วก็เป็นห่วงน้องมากๆฮะคอยปกป้องน้องแล้วก็ปกป้องเพื่อนๆเสมอ สวัสดีครับผมยิมนะครับรับบทเป็นทีครับในเรื่องรับบทเป็นคนข้างไคล้ในซอมบี้นะครับชอบศึกษาซอมบี้ไม่อยากหนีคืออยากดูรู้สึกตื่นเต้นมากๆในซอมบี้ซึ่งผมก็จะมีพี่เป็นทอนผมเนี่ยจะค่อนข้างจะซื่อสัตย์แล้วก็รักเพื่อน ๆ อยากเป็นแฟนซอมบี้ สวัสดีครับติวเตอร์นะครับรับบทเป็นกวินครับ ไม่มีใครติดใจเรื่องนี้เลยเหรอวะ กวินก็จะอยู่คณะนิเทศนะครับเป็นสายเทคโนโลยีนะครับก็มักจะหาไอเดียแปลกๆพาเพื่อนรอดแต่ไม่รู้จะรอดไหมครับ คิดว่ารอดอ อยู่ ยู่ให้รอดนะครับ ก็รอดด้วยกันไหม ถ้ามึงยังตอแหลใส่กันว่าแคร์คนนี้ขณะที่ทำเพื่ออีกคนอะชีวิตพวกกูอีก10 คนกลายเป็นเอ็กซ์ตร้าไปเลย สวัสดีค่ะแพลวค่ะรับบทเป็นพราวค่ะก็พราวเป็นคนพูดตรงแล้วกันไม่ใช่นิสัยไม่ดีหรอกพูดตรงแล้วก็ขวานผ่าซากอาจจะไม่ได้รู้วิธีการพูดเพื่อรักษาน้ำใจคนอื่นอะไรเงี้ยก็พูดตรงๆพูดตามสิ่งที่คิด แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนที่จริงใจนะคะจริงใจมาก ค่ะเขาบอกว่ามันลามไปทั่วเลยอ่ะ ทหารก็เอาไม่อยู่ สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะ รับบทเป็นลิลลี่ค่ะ ลิลลี่ก็เป็นนักศึกษาคณะนิเทศปี 3 เอกการแสดง แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของกวินด้วย ลิลลี่ก็เป็นคนห้าวๆค่ะ สายสตรองแมนใจนักเลง แต่ว่าก็ขี้เห็นอกเห็นใจจริงใจมากๆด้วยเช่นกัน สวัสดีค่ะแป้งค่ะรับบทเป็นฟ้านะคะก็เป็นน้องเล็กเหมือนกันค่ะเป็นคณะนิเทศปี 1ฟ้าสำหรับแป้งคิดว่าเป็นคนที่มีความบอบบางค่อนข้างจะขี้กลัว แล้วก็ต้องมีแบบพี่ๆคอยดูแลเทคแคร์ตลอด น้องน้อย มักแน่เรื่องนี้แม่งบอกใครไม่ได้ด้วยเพราะแม่งเสือกเป็นโครงการลับของเทวดาสวัสดีค่ะเจนิสตาค่ะรับบทเป็นนิ้งค่ะนิ้งก็เป็นพี่สาวของนนท์แล้วก็เป็นแฟนของซานคือนิ้งเป็นนักชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์เนาะก็จะเป็นคนที่สู้ชีวิตสู้เพื่อแม่สู้เพื่อน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบการเป็นผู้นำในครอบครัวมันมักจะมาตอนที่เราไม่ทันตั้งตัว แล้วมันก็แบบเป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างในเรื่องที่ว่าเราจะเป็นผู้ล่าหรือเราจะเป็นผู้ถูกล่าอะไรแบบนี้ เท่มากเท่มาก เรากำลังจะสอนให้เพื่อนเราไปตาย ไม่เช็ดขี้ให้ไอ้เฮียนั่น ครับผมทอมมี่สิทธิโชคครับรับบทเป็นยีนครับยีนจะเป็นคนที่เหมือนพยายามบาลานซ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมเหตุสมผลไปซะหมดแล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนภายนอกเนี่ยดูแข็งแรงเข้มแข็งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆเขาจะมีมุมที่มันอ่อนไหวอยู่อะ สวัสดีครับ ผมจิมมี่จิมมอยรับบทเป็นเปาครับ เปานี่เป็นคนที่ดูภายนอกอาจจะไม่มีอะไร แต่ว่าภายในจริงๆเขาเหมือนมีบาดแผลแล้วกันอยากให้ทุกคนไปดูในเรื่องว่าเปาเป็นคนแบบไหนอีกทีหนึ่งเพราะว่าน่าลุ้นเหมือนกันครับตัวละครตัวนี้ พวกมันเข้าไปออกกันอยู่แต่ตรงที่มีแสงเนี่ย สวัสดีครับผมนัท ณัฐศิษย์ครับรับบทเป็นไนท์ครับไนท์ก็จะเป็นเด็กเนิร์ดประจำคณะวิทยาศาสตร์ต้องบอกเลยว่าเรื่องความรู้เกี่ยวกับชีววิทยา แล้วก็สมุนไพรนี่คือแบบเป็นเลิศเลยเขาอาจจะชอบใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาครับ สายเนิร์ด ตัวจริงเนิร์ดไหมขอถามหน่อย ตัวจริงอุ้ยเนิร์ดกว่าในเรื่องเยอะ สวัสดีค่ะการ์ตูนนันนาลีนะคะรับบทเป็นแนนค่ะก็จะเป็นคาแรคเตอร์ประมาณว่าเป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วก็มีทั้งมุมที่บอบบางแล้วก็มีทั้งมุมที่สู้ชีวิตด้วยในคนเดียวกันประมาณนี้ละกัน โอเค เป็นแบบหญิงแกร่งหญิงแกร่ง สวัสดีครับ ผมบอสชัยมนนะครับ ผมรับบทเป็นภูครับผม ภู
ก็จะเป็นเด็กสายวิทย์เหมือนกันเป็นคนที่ช่างสังเกตครับผมแล้วก็เป็นคนมีเหตุผลละกันนะฮะเขาจะสังเกตในเรื่องของสภาพอากาศความชื้นอุณหภูมิอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เขาจะตัดสินใจที่จะพูดอะไรออกมาเนี่ยเขาต้องคอนเฟิร์มกับตัวเองประมาณ2-3 รอบก่อนที่จะพูดออกมาครับ พวกเราตายกันหมดแน่ สวัสดีค่ะดรีอภิชยาค่ะรับบทเป็นมุกค่ะมุกก็จะเป็นนักเรียนคณะวิทยาศาสตร์ที่ไม่ได้ตัดสินอะไรแบบฉาบฉวยนะคะเขาเป็นคนแบบช่างสังเกตที่สงสัยอะไรเงี้ยทำให้เป็นคนที่มีตรรกะมีเหตุผลแต่ว่าเข้าใจอารมณ์มนุษย์ด้วย คิดว่าปืนพวกนี้ช่วยอะไรพวกมึงได้กูบอกไว้เลยว่าไม่ใช่ สวัสดีครับมาร์คสอนทัศน์บัวงามครับผมในเรื่อง Survivor ครับรับบทเป็นเอกครับผมพี่เอกเป็นหัวหน้าชมรมนักกีฬานะครับผมเป็นนักกีฬายิงปืนนะก็สุขุมก็จะมีความใจร้อนนิดนึงแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงเพราะว่าเราต้องคุมทีมแล้วก็จะคุมน้องๆในกลุ่มแต่มันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องไปเจอกับอีกกลุ่มที่เราไม่รู้จักแล้วต้องไปช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับครับผมป้านะครับพานุพัฒน์อนุวิกิตินะครับรับบทเป็นกัสครับคาแรคเตอร์ของการนะฮะจริงๆก็จะเป็นคนกวนๆแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนรักเพื่อนมากนะสวัสดีครับเนสเสียภพครับผมมานิพิคุณครับรับบทเป็นเอิร์ธครับคาแรคเตอร์ของผมจริงๆต้องบอกว่าเป็นเด็กสุดในกลุ่มนี่แหละกลุ่มแก๊งพละครับผมแล้วก็เป็นรุ่นน้องเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆแล้วก็ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเพื่อนแล้วก็ทำร้ายพี่แน่นอนครับสวัสดีครับนนท์ อินทนนท์นะครับรับบทเป็นซันครับซันจะเป็นคนที่เหมือนว่าเป็นคนคลั่งในอุดมการณ์ของมหาลัยมากคือเราเป็นลีดรุ่นพี่เราจบมา10 กว่าปีแล้วแต่เราก็ยังกลับไปมหาลัยตลอดเวลาเพื่อที่ว่าอยากจะให้รุ่นน้องเนี่ยไม่ลืมลีดเกียรติพิพัฒน์ไม่อยากให้รุ่นน้องลืมในส่วนที่เราเคยทำอยากให้น้องๆทุกคนเป็นอย่างที่เราอยากจะให้เป็นต้นน้ำเปี่ยมชนครับรับบทเป็นโตโต้ครับเป็นรุ่นน้องของพี่นนท์ในลีดเนาะที่จริงเราชอบในตัวองค์กรเรารักเพื่อนมากแต่พอเราเจอพี่นนท์เนี่ยเรารู้สึกว่าในจังหวะที่มันวิกฤตขนาดนั้นแล้วเนี่ยทำไมคุณถึงจะต้องยึดขนบธรรมเนียมประเพณีมากกว่าชีวิตของเพื่อนพ้องในตอนนั้นทำให้เรารู้สึกว่าพี่นนท์เนี่ยมีความกับเราในบางอย่างป๊อปปี้รัชพงศ์นะครับรับบทเป็นเกมครับเป็นคนที่รักเพื่อนพ้องอารมณ์ดีแล้วก็นิสัยน่ารักครับเป็นคนที่สามารถตายแทนเพื่อนๆไม่ได้ครับเก่งฮาริสนะครับผมในเรื่องรับบทเป็นพัดนะตัวพัดเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูเนิร์ดๆนิดนึงแล้วก็มีสติมากที่สุดในกลุ่มแล้วน้ำปิงนภัสกรปิงเมืองครับรับบทเป็นฉีนั่นเองครับฉีก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มีความจิตใจดีแล้วก็มีเซนส์ในเรื่องเหนือธรรมชาติเจสุภาพมงคลนะครับผมในเรื่องรับบทเป็นโนเกียเป็นคนที่ปากไวแต่หัวไวมากแล้วก็ชอบพูดจาแรงๆแต่ว่าก็จะมีเหตุผลในการพูดผมเวียสุกลวัฒน์นะครับก็ในซีรีส์ Survivor นะครับผมรับบทเป็นอาจารย์วิโรจน์ครับผมภาวนาขอให้คุณมีอำนาจมากพอที่จะสาวไปถึงต้นตอได้อาจารย์วิโรจน์เนี่ยเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยในเรื่องเนี่ยกำลังเป็นหัวหน้าทีมวิจัยเกี่ยวกับเซรุ่มพิเศษ1 ตัวเพื่อรักษาโรคหายากที่ได้รับมอบหมายมาจากเจ้าสัวก็คืออาสุชาวนะครับซึ่งลูกชายของเจ้าสัวเนี่ยกำลังเป็นโรคนี้อยู่แต่ท่านหาคนที่เก่งแล้วก็เชื่อมเท่านี้ไม่ได้อีกแล้วนี่ ป๊อกปิยธิดามิเทียโรจน์นะคะรับบทเป็นกาญจนาในเรื่องนะคะกาญจนาจะเป็นแม่ของนิ้งและนนท์ค่ะเป็นหนึ่งในผู้ป่วยโรคหายากการป่วยของกาญจนาเนี่ยมันจะส่งผลกับทุกตัวละครในเรื่องค่ะนนท์ สดานนท์ ดุลงคเวโรจน์ครับผมรับบทเป็นโจครับตัวโจเขาจะเป็นตัวละครที่ชั้นอีลิทที่มีอำนาจคุณพ่อก็เป็นคนที่มีอำนาจในประเทศมากๆแล้วเราก็จะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจอะไรก็จะต้องได้เสมออะไรเงี้ยซึ่งก็เลยเป็นเหตุว่าความเอาแต่ใจในหลายๆอย่างก่อให้เกิดเรื่องทั้งหมดขึ้นมาในเรื่องนี้ครับตามชื่อเลยซอมย่อมาจากซอมบี้นะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้จะเกี่ยวกับซอมบี้เนาะในขณะนี้นะคะนายกรัฐมนตรีค่ะได้เตรียมประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานครนะคะจุดเริ่มต้นมันจะเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยที่หนึ่งที่ชื่อว่ามหาวิทยาลัยเกียรติพิพัฒน์ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้ก็เคยเป็นมหาวิทยาลัยทั่วไปธรรมดาปกติสุขดีแต่ว่าวันหนึ่งมหาวิทยาลัยนี้ต้องกลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งเชื้อไวรัสชนิดนี้ทำให้เพื่อนๆทำให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยทำให้คนรอบตัวของเราเปลี่ยนเป็นอีกคนนั่นก็คือซอมบี้นั่นเองพอทุกคนเปลี่ยนไปแล้วมันก็จะเกิดการเอาตัวรอดของนักศึกษาจากต่างคณะบางคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วบางคนอาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนต้องเอาชีวิตรอดร่วมกันและในขณะเดียวกันขณะที่กำลังเอาชีวิตรอดอยู่นั้นก็จะเกิดการสืบหาต้นตอว่าจริงๆแล้วเชื้อเนี้ยมันมาจากไหนและมันเกิดขึ้นได้ยังไงถ้ามึงยังตอแหลใส่กันว่าแค่คนนี้ขณะที่ทำเพื่ออีกคนอะ
ชีวิตพวกกูอีก10 คนกลายเป็นเอ็กซ์ตร้าไปเลย หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องซอมบี้มีแต่ความน่ากลัว ซอมบี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างเดียว จริง ๆ มันมีเรื่องของความรักด้วยแล้วสตอรี่ความสัมพันธ์แบบพี่น้องหรือว่าครอบครัวหรือว่าความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน นอกจากนั้นนะครับความน่ากลัวของซอมบี้ก็น่ากลัวแล้ว คนด้วยกันเองก็อาจจะน่ากลัวด้วย จุดเริ่มต้นก็คือช่วงโควิดเลยที่แบบพวกเราดูมันดีอยู่ๆก็เป็นโควิดพร้อมกันหลายชีวิตมากๆ ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่ออฟตัดสินใจว่าจะเช่า Hospital เพื่อทำการกักตัวทุกคนไว้ด้วยกันครับ แล้วน้องๆเนี่ยกระดันเล่นเป็นฟิลซอมบี้อยู่ใน Hospital กัน แล้วก็ลองวิ่งกัดไปไก่กันมาขำๆปรากฏว่าพี่ออฟเลยเกิดไอเดีย สวัสดีครับ ผมออฟช่างกิติพัฒน์จำปานะครับเป็นผู้อำนวยการสร้างซีรีส์ Zombievor มหาลัยคลั่งครับผมเราแบบเป็นคนชอบซีรีส์ซอมบี้อยู่แล้วแล้วพอวันนั้นเรามาแกล้งกันเป็นซอมบี้กันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเริ่มรู้สึกว่ามันตื่นเต้นนะเพราะว่าณสถานการณ์ตอนนั้นน่ะมันก็เหมือนเราโดนกักตัวอยู่แล้วก็มีเชื้อโรคต่างๆ ที่แบบเกิดขึ้นใช่ไหมครับมันก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าถ้าวันหนึ่งเราทำซีรีส์เกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ยขึ้นมาจะเป็นยังไงนะ สวัสดีค่ะก้านณัฐวัฒน์ค่ะรับบทเป็นผู้กำกับค่ะถามว่ารู้สึกยังไงคำตอบก็คือตื่นเต้นนะ ไม่เคยทำนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำนะ มันมีหลายความรู้สึกมากในการตอนแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องแบบกำกับเรื่องนี้ คนดูอาจจะคาดหวังว่าเฮ้ยซีรีส์ซอมบี้อ่ะมันอาจจะเป็นโรคร้ายที่มันไม่มีอยู่จริง แต่ซีรีส์เรื่องนี้ซอมบี้ถูกรีเสิร์ชคือข้อมูลอ่ะเขาอิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์จริงๆ สวัสดีครับ เติงนฤทธิ์ปาเฉยครับ รับบทเป็นคนเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับร่วมครับ วิธีการที่เราทำก็คือเราทำงานย้อนกลับเนาะก็คือเราไม่ได้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์มากพอที่จะเป็นระบุได้ว่ามันควรจะเป็นอะไร แต่ว่าโอเคเราสามารถสร้างเรื่องได้ เราก็เลยสร้างเหตุของมันก่อนว่าโอเคเหตุของมันน่าจะเริ่มต้นจากความตั้งใจของมนุษย์แบบนี้ แต่ไอสิ่งนั้นน่ะคืออะไรเราเว้นไว้เสร็จปุ๊บเราเอาไอสิ่งนี้ไปโยนให้พี่วินว่าพี่วินสิ่งที่เราเว้นว่างไว้ตรงนี้มันควรจะเป็นอะไร หรือมันเป็นอะไรได้บ้างที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงพี่วินก็ไปนั่งหาคือเขาก็จะตื่นเต้นกับการที่เขาจะต้องไปหาว่าสิ่งนี้ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมีอะไรในโลกนี้ที่เคยเป็นมาบ้างและมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นเขาก็ไปเลือกมาแล้วก็เอามาเสนอเราก็ว้าวกับทุกอันเนาะแล้วก็ค่อยเอามาใส่ในบท พูดง่ายๆเลยคือเราเอานักชีววิทยาระดับโลกที่เป็นคนไทยมาร่วมเขียนบทกับคนเขียนบทซีรีส์เรื่องนี้ เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วซีรีส์ Zombievor มันไม่ได้เล่าถึงแค่ซอมบี้ไม่ได้เล่าถึงแค่ความสนุกความกลัวแต่ว่ามันยังให้ความรู้พวกเราอีกด้วยโปรดักชั่นของ Zombievor เราถ่ายนานมาก เราถ่ายกันใหญ่โตมากในแต่ละครั้งแบบว่าใช้ซอมบี้เยอะมากก็คือมีซอมบี้ที่ต้องมาร่วมฉากก็คือเป็นพวกพี่ๆซอมบี้ก็คือเยอะมากแล้วก็นักแสดงก็เยอะอยู่แล้วก็มีความวุ่นวายเบาๆแล้วเราถ่ายไปครึ่งปีใช่ปะแบบเกินปีนึงแบบยาวมากจนแฮปปี้เบิร์ธเดย์กันในกองจนครบทุกคนแล้วขอเสริมชอบตรงที่เขามีเวิร์กช็อปซอมบี้ด้วยนะเว้ย ที่มาเล่นเป็นซอมบี้ส่วนใหญ่เลยนะได้ผ่านการเวิร์กช็อปเป็นซอมบี้จริงๆมานะด้วยความพอได้เขาผ่านการเวิร์กช็อปมาเนี่ยเราเลยรู้สึกยิ่งอินกับความสามารถในการแสดงของเขาด้วยเขาไม่ได้แบบเหมือนวิ่งแบบวิ่งไปเรารู้สึกว่าเขาเหมือนมีความเป็นซอมบี้เหมือนเขาได้เรียนรู้ได้เวิร์กช็อปได้ทำการฝึกฝนการเป็นซอมบี้มาจริงๆพวกเราทุกคนที่เป็นนักแสดงคือถูกเทรนโดยพี่ออมถ้าใครไม่รู้จักครูออมคือไม่ได้นะคะเพราะว่าเขามีจบจากเมืองนอกเมืองนาแล้วก็มีผลงานระดับประเทศที่จะแบ่งคิวว่าใครซ้ายใครขวาจะได้เลือกระวังนิดนึงแหละว่าเราอาจจะลงแล้วก็ลื่น ออมมานิตาชอบชื่นค่ะ รับบทซอมบี้โคเรียกราฟเฟอร์ค่ะแอคชั่นดีเรคเตอร์และอินทิเมซี่ดีเรคเตอร์ค่ะ ก็จริงๆเราทำการบ้านกับฝั่งเนี้ยมาทั้งหมดเลยเพราะว่าเราจะมาอยู่ดีๆคิดเองเองตามประสบการณ์ไม่ได้เราต้องถามบรีฟเขาเลยว่าออริจินอลแล้วว่ามาจากอะไรเราก็คุยคือเราทำงานแยกกับเติมไปเลยช่วงหนึ่งว่าแบบโอเคเขาคุยกับนักวิทยาศาสตร์มาแล้วเนาะแล้วความเป็นไปได้ก็คือเวลาเราสร้าง movement ขึ้นมามันเป็น movement ที่คนทำได้จริงๆด้วยไหมร่างกายเราสามารถไปสร้าง movement แบบนั้นได้ไหมหรืออันนี้ต้องวาด CG เพิ่มเคลียร์ทั้งหมดให้ชัดเจนแล้วค่อยออกแบบให้มันเป็นเวิร์กช็อปมาแต่ก่อนที่จะเป็นเวิร์กช็อปมันเหมือนวันนั้นคือเหมือนเติมเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เราต้องเช็คเราต้องทำก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไหมเป็นเซสชั่นที่มาออกแบบด้วยกันก่อนจะเอาไปสอนเด็กด้วยใช่แล้วก็เป็นวันที่เหมือนแบบเราเป็นซอมบี้แล้วเหมือนเติงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เหมือนว่าทำชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทีมกำกับดูนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีการสร้างแรงกระตุ้นให้ดูว่ามันจะเกิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะเด่นพานุวัฒน์อินทวัฒน์ค่ะรับบทเป็น acting coach ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วหลักๆ แล้วอ่ะเราก็จะดูแลแบบนักแสดงหลัก2 คน4 คน 6 คนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือมาทีเดียว 20 กว่าแล้ว แล้วเรากับเติงอะรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วคือเรียนมาที่เดียวกันทำงานด้วยกันมาแบบบ่อยมากอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าบทเติงมันมีแบบมีซับมีซ้อนมีซ่อนอะไรไว้เยอะแยะแล้วแต่ละตัวละครอ่ะมีแบ็กกราวด์มีปมมีความสัมพันธ์อะไรที่แบบยุบยิบไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันทำให้เราต้องทำการบ้านหนักมากมันไม่ใช่แค่แบบเราเตรียมไว้สำหรับตัวหลักแล้วแบบนักแสดงสมทบอะไรเราไปทำงานหน้าเซตมันทำอย่างนั้นไม่ได้ เราต้องเตรียมเอาไว้แบบเป็นเดือนก่อนที่จะเปิดกล้องด้วยซ้ำเพื่อให้แบบเราเข้าใจทุกตัวละครเพื่อให้เรารู้ว่าแบบเดี๋ยวเราต้องไปสื่อสารยังไงกับนักแสดงแล้วก็ต้องออกแบบเวิร์กช็อปยังไงให้มันเวิร์กกับเรื่องนี้เรื่องโปรดักชันเนี่ยมันตื่นเต้นมากๆเพราะว่าทุกอย่างเช่นซีนใน1 วันที่เราถ่ายแค่โลเดียวเลยเราถ่ายอยู่แค่ตรงนั้นเลยวันหนึ่งอ่ะ1 วันอ่ะคือแบบอยู่ด้วยกันมองหน้าไปเฮ้ยมองหน้าซ้ายขวาก็มีแต่เดิมๆเนี่ย ทำไมวะ เหมือนหน้ากันขนาดนั้นเลย ไม่ใช่นี่คือต้องการสื่ออะไร มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่อยู่ในโรงยิมใต้ข้างใต้อ่ะคือมันมืดไปหมดอะไรเงี้ยคือเราแทบไม่ค่อยเห็นแสงข้างนอกเลยแล้วก็อยู่แค่แบบด้านในนั่นแหละ น่าสงสารจังวะ แล้วเหมือนเราก็แบบนอนเล่นกันเหมือนแบบถูกขังคุกอยู่อะ แต่นั้นเหมือนจริงผมว่ามันมีแสงรอดแบบนิดเดียวมากๆ จริง ไม่แต่เชื่อเลยใครที่ได้ดูอะภาพในแต่ละซีนมันมีความสมจริงมาก แล้วก็แสงสวยภาพสวยมาก แล้วเหมือนเราแบบว่าเป็นติดภัยจริงๆอะเจอภัยพิบัติจริงๆประสบภัย กองที่มีความโปรเฟชชั่นอลสูงเหมือนกัน ทุกคนมีประสบการณ์และมุมภาพกล้องอะไรมันดูแบบดีจริงจังไปหมดเลยอะไรประมาณนี้เพื่อนๆพี่ๆนักแสดงที่ร่วมกันก็สนุกกันทำงานด้วยกันสนุก ซีนที่รู้สึกว่าเหมือนจริงแล้วก็แบบรู้สึกกลัวที่สุดเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องความสมจริงเนี่ยสมจริงทุกฉาก คิดว่าทุกคนอาจจะคิดเหมือนกัน ตอนที่ตกเอกสารตกเลือดแปะโน่นแปะนี่ต้องวิ่งหนีชั้นนี้หันซ้ายหันขวาเงี้ย ใช่แล้วมัน โคตร มันมีนิ้วด้วยจำได้มันมีนิ้วอยู่ที่พื้นแบบเป็นนิ้วแบบ ใช่นิ้ว เราใช้ซอมบี้จริงๆ หลายชีวิตมากๆ ซึ่งแค่เห็นหน้าพี่ๆซอมบี้ก็รู้สึกกลัวขึ้นแล้ว แต่ซีนนั้นอ่ะคือผมตกใจจริงเพราะเหมือนเขาวางซอมบี้วิ่งมาหลายทางแล้วเขาวิ่งมาเร็วมาก มันมีฉากหนึ่งที่จำได้คือเป็นดีมกับทอมมี่มั้งที่วิ่งแล้วก็วิ่งหลุดไปอีกทาง แล้วคือแบบว่าเหมือนวิ่งไปเพื่อนแม่งหลุดกลุ่มไปแล้วอะแล้วเหมือนเป็น2 คนสุดท้ายแล้ววิ่งหลังท้ายอะคือตอนแรกพอหลุดไปแล้วปุ๊บซอมบี้แม่งมาแล้วมันเป็น3 ทิศอะคือซอมบี้ผ่านไปแล้วกลุ่มหนึ่งแล้วหันมาทางซ้ายแม่งมาอยู่บอกว่าแบบเยอะมากแล้ว คืออันนั้นนะเทคหลายรอบมากเพราะว่าเจนอะกลัวจริงๆ วิ่งเลยกล้องคือหาก็แบบหาจะคือกลัวจริงอะกลัวจนหลอนกลัวจนขนลุกอะแล้วคือวิ่งลืมน้องบ้างเอาง่ายๆว่าสงสารพี่เบิร์ดมากตากล้องเป็นปรมาจารย์หลายๆเรื่องในบ้านเราเนาะคือพี่เบิร์ดเกือบล้มอะเพราะว่าไอ้เจนิดวิ่งเร็วมากแล้วเขาวิ่งถอยหลังอะวิ่งถอยหลังแล้วก็รับอะไปแล้วคนซัพพอร์ตคือเขาก็แบบเฮ้ยพี่เบิร์ดระวังนะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นโอ้โหเราเหมือนเล่นเกมอะเราสนุกมากเราอินมากจริงๆคือไปซ้ายก็เจอไปขวาก็เจอแล้ววิ่งนำคนอื่นตลอดก็คือขอโทษด้วยที่ทำให้หลายเทคเป็นซีนหนึ่งที่มีซอมบี้ตกลงมาข้างหน้า ที่ตกมาจากตึกสูงๆวะ ใช่แล้วตกลงมาข้างหน้าแล้วแบบตอนแรกเหมือนมันจะมีสัญญาณบางอย่างมาก่อนว่ากำลังจะมีอะไรมาเลยแล้วพอแบบไปเจอต่อหน้าจริงๆอะมันช็อกมากเลย ของผมก็มีนะของผมจะเป็นซีนบรรยากาศมืดๆตอนกลางคืนอากาศรู้สึกว่าพอมีซอมบี้เยอะแล้วบรรยากาศความมืดเขาวิ่งหนีอะมันเอาเหมือนกับเสียงประตูเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้บิวให้เราแบบตื่นเต้นน่ากลัวจริงๆ นี่พวกแกทำอะไรกันอะบ้านเราอยู่ห่างจากเขตนี้มากแม่จะไม่เป็นไร การตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้นะคะไม่ยากค่ะ เพราะว่าพอเราได้อ่านบทเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนค่ะพี่บอกชอบตรงที่ว่าทุกปัญหาของตัวละครของเรื่องราวของเหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่องนี้มันมีคำอธิบายเสมอแล้วก็มีที่มาที่ไปงานดีๆโปรดักชันดีๆนะคะมีคุณภาพเราก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งด้วยค่ะ ตอนนั้นรู้สึกตัวแม่เลยเหรอเขาดิวพี่ป๊อกไม่ได้ยังไงคะพวกหนูเป็นเด็กไก่กาแล้วพี่ป๊อกเขายอมรับเล่นได้ยังไงคะ มันดีมากเลยพอเราได้พี่ป๊อกมาปุ๊บเราจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างหลายอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ มีคำหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าสบายใจมาก แล้วก็รู้คิดว่าเลือกถูกสุดๆเพราะพี่ป๊อกพูดกับเราว่ากล้าพี่ทำงานคุมนะพี่ตั้งใจทำงาน แล้วก็เชื่อใจพี่ได้เลยว่าพี่จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด ซึ่งมันทำให้เรามีไฟไปด้วยเราก็อยากทำให้ดีที่สุดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อย่างพี่ป๊อกอย่างเงี้ยครับผมก็แบบถ้าตัวนุนิวเลยนะ ก็คิดมากอยู่ช่วงหนึ่งว่าเราจะเล่นกับเขาได้ไหมเนี่ยเพราะว่าเขาแบบโปรเฟชชั่นอลแล้วว่าเราจะทำเขาเสียเวลาปะวะ ใช่เราจะแบบเราไม่ผ่านเพราะเราหรือเปล่าเสียเวลาเขาหรือเปล่า ฮัลโหลนิ้งอยู่ไหนอะ หนูติดอยู่ในคณะค่ะ
หนูติดต่อน้องไม่ได้อะ แล้วไม่ใช่แค่พี่ป๊อกมีพี่เวียด้วย ตัวพ่อตัวแม่ที่แบบว่า ท่านอะ โอ้ ท่านอะ แล้วเร ท่าน ต้ง อยู่ เล่ บนหิ้งอะ แล้วเราต้องเล่นแบบใกล้ชิดกับเขาด้วยคือแค่คาแรคเตอร์นนท์เนี่ยจะเจอพี่เวียแค่ไม่กี่ครั้ง อาจจะครั้งเดียวด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นซีนที่โอ้ my god เป็นซีนแบบสำคัญเวอร์ของเรื่องแล้วก็ได้เห็นนี่แหละนักแสดงมืออาชีพเขาเป็นแบบนี้คืออยู่ในจอเอาพลังเยอะแล้วอะพอไปเจอของจริงอะโอ้ย คือขนลุกอะคือพี่อะเล่นด้วยกับเขาพี่มีซีนกับเขาอะเยอะมากสิ่งที่พี่ได้อะคือเขาองค์ลงจริงๆในการเป็นคาแรคเตอร์คือเดินเข้ากองมาก็รู้แล้วว่าโอ้พี่เวียคือพี่เวียที่เป็นอาจารย์ ไวเวอร์อ่ะคือที่ท้าทายคือเขาพูดไม่เยอะ แล้วจริงๆแล้วการที่เราจะเล่าเรื่องตัวแสดงบางทีที่มันเล่าด้วยไดอะล็อกหรือว่าเล่าด้วยอะไรพวกนี้เนาะแต่พอดร.วิโรจน์เป็นคนที่พูดน้อยแต่ว่าเป็นคนที่จริงจังแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ซีเรียสกับหลายๆเรื่องที่ตัวเองทำแต่ในคาแรคเตอร์ของดร.วิโรจน์เขาก็เหมือนมีอะไรปกปิดบางอย่างเอาไว้อะไรเงี้ยก็มีความน่าสนใจตรงนี้ เรารู้สึกว่าเราเลสเปคมากที่ได้พี่ป๊อกกับพี่เวียมาเล่น เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงที่แบบอินเนอร์ถึงมากเล่นชัดมาก สิ่งนี้เราเคยเข้าซีนกับพี่ป๊อกด้วย แล้วเรารู้สึกว่าเลสเปคในการแสดงเขามากเพราะเขาเป็นนักแสดงเบอร์ใหญ่ทั้งคู่อยู่แล้ว ฉากที่อยากให้ดูมากที่สุดเลยเหรอครับ ถ้าอยากดูเอาสะใจแบบซีนที่ชอบและอยากให้ทุกคนดูแล้วรู้สึกว่าทุกคนจะสะใจอยู่ประมาณนึงก็เป็นซีนโถงห้องสมุด โถงห้องสมุด ใช่ ใช่ โถงห้องสมุด อยู่กันครบ มีเรื่องราวความอะไรมากมาย ฉากที่นิวพูด ถ้าพี่พูดอีกคำเดียวนนท์จะฆ่าพี่ ว่าอันเนี้ยไม่ได้อยู่ในซีนหรอกนะ แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ดูแล้วแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะคือ ทำไม ก่อน ถึ อะ ง ไร พูดแบบนี้ ใช่อยากดูกันปะทะอารมณ์ มันไม่ได้ปัญหาอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ปะทะเลย พูดกันตรงเรียบเรียบ เรียบ แล้วเรียบตรงๆ แบบก็พูดแบบให้เข้าใจ สุภาพ จริงๆน้ำปิงว่าเส้นเรื่องหลักเนี่ยเข้มข้นอยู่แล้วแหละ แต่ว่าซีนที่อยากให้ลองเปิดใจดูคือซีนที่พวกเราต้องอยู่ด้วยกัน เพราะว่ามันเกิดเมจิกโมเมนต์ขึ้นเยอะมาก ก็เป็นซีนแบบคอมเมดี้ที่พี่อินทนนท์พี่ต้นน้ำพี่ป๊อปปี้คือรวมกันคือวันนั้น เห็นแล้วก็ ผม ฮาแล้ว คือกั้นขำทั้งคืนอ่ะจริง ๆ แต่ละเทคคือเล่นไม่เหมือนกันสักเทคเลย เราจะเห็นมูดของพี่ป๊อปปี้ในเวอร์ชั่นจริงจังขึ้น แต่มูดจริงจังที่ตลก ตลกเหรอ ใช่ คือถ้าเรา3คนเข้าด้วยกันเนี่ยปุ๊บ แป๊บเดียวจบเคมีทุกคนอ่ะมันกลายเป็นแบบมันมีความตลกบางอย่าง ซึ่งบางอย่างไม่ได้มีเขียนในบทด้วยซ้ำแต่ว่า ใช่ มันออกมาเองณโมเมนต์นั้นอะไรเงี้ยจำได้ว่าตอนถ่ายอะสนุกมาก อืม เชื่อว่าถ้าได้ดูน่าจะแบบทำให้แบบคลายเครียดได้ ระหว่างที่ดูแบบเส้นเรื่องที่เข้มข้นมากๆมาแล้วอะไรเงี้ยก็ฝากดูแก๊งลีดด้วยครับ ว่าจะป่วนแค่ไหนหรือว่าเขาจะมีวิธีในการฝ่าฟันเรื่องซอมบี้ไปยังไง จริงๆ การทำซีรีส์ซอมบี้ค่อนข้างกดดันเหมือนกันครับ เพราะว่ารู้ว่าน่าจะมีหลายคนคาดหวังอะไรครับ แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็พยายามตีความว่าในโปรดักชันเราบ้านเราเนี่ยเราจะทำยังไงให้ซีรีส์ของเราเป็นซีรีส์ซอมบี้ที่มีการเล่าเรื่องที่แตกต่างแล้วก็ละเอียดมีซิกเนเจอร์ของตัวเอง มันเป็นความท้าทายที่โปรเจกต์เนี้ยพี่ออปชั่นของเราเนี่ยเขาทำด้วยแพชชั่นจริงๆเขาเริ่มด้วยแพชชั่นจริงๆ แล้วเขาก็ส่งต่อแพชชั่นนั้นนะมาที่เราคือเขาไว้ใจว่าเอาแพชชั่นเขามาลองขยี้ขยำดูหน่อยซิว่ามันจะไปไหนได้บ้าง ในแง่การเขียนบทอ่ะมันยากมากเราจะทำยังไงให้ตัวละคร20 กว่าตัวเนี่ยนักแสดง20 กว่าคนเนี่ยมาอยู่ในเรื่องได้อย่างไม่ขัดเขินเกินไป เราก็เลยต้องทำงานหนักมากเราไม่ต้องการให้น้องๆที่เป็นศิลปินในค่ายเนี่ยมาปุ๊บแล้วตายจากไปอย่างง่ายๆ ความอยู่หรือความตายของเขามันต้องมีผลต่อเรื่องและมีผลต่อตัวละครอื่นๆเหมือนโยนหินก้อนหนึ่งลงในน้ำแล้วมันกระเพื่อมไปเรื่อยๆ ตอนแรกเราวางไว้เลย ว่าประมาณ3 เดือน 3-4 เดือน เพราะเราก็คำนวณไม่ได้ถึงความยากที่จะเกิดขึ้นหรอกพอถ่ายไปสักพักหนึ่งก็เลยบอกไปคุยกับพี่ออฟว่าพี่ออฟเราน่าจะ3 เดือนไม่อยู่ เพราะวันหนึ่งอ่ะมันต้องถ่ายความละเอียดเยอะมาก ไม่ใช่ถ่ายซีนเยอะนะบางวันเราถ่ายได้ซีนเดียวก็มีเพราะว่ามันเป็นซีนที่ต้องดูความละเอียดและความปลอดภัยก็ใช้เวลาถ่ายยาวนานเลยมาเป็นปีเลยเราก็ไม่ได้เตรียมใจหรอกว่าการถ่ายทำมันจะยากขนาดนี้แล้วก็ใช้เวลานานขนาดนี้แต่ว่าพอถ่ายจริงแล้วก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าถ้าเราอยากจะทำงานให้มันดีอ่ะเราต้องใช้เวลากับมันมากๆก็คือยอมเหมือนกันบอกกับทุกคนว่าแบบโอเคมันเป็นโปรเจกต์ที่แทบจะเรียกได้ว่ายากที่สุดในชีวิต ถ้าซีนความยากใช่ไหม ผมยกเลยแล้วกัน ผมว่าตัวละครผมอะน่าจะไม่รู้คนอื่นดูจะโหดไหม แต่ว่าถ้าตัวผมเองที่ผมเล่นอะผมรู้สึกว่ามันโหดมาก แล้วก็โหดหลายๆซีนเลยติดกันนั่นแหละต้องไปดูของจริง ของนัดขอเสริมซีนหนึ่งนัดกับกวินอยู่ใต้น้
อยากจะบอกว่าซอมบี้ในเรื่องเนี้ยโหดมากโหดจนพวกผมต้องไปทำอะไรในน้ำเลย ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม ทำอะไรกันในน้ำ แบบไม่ได้หาอะไรกินนะแต่ว่าให้ทุกคนมาดูว่าผมใช้ชีวิตยังไงในน้ำครับ สำหรับผมนะ น่าจะในโรงยิมเหมือนกันนะ เพราะว่าหนึ่งเอาจริงๆคือมันอยู่ในโรงยิมแบบยาวอ่ะถ่ายที่เกินข้างล่างอ่ะในโรงยิมอ่ะแล้วซีนที่ผมได้รับอ่ะเป็นซีนที่ดูเหมือนจะง่ายแต่โคตรยากด้วย ไอ้ข้างล่างเนี่ยเรามีถ่ายแบบหลายวันอยู่เนาะหลายคิว ใช่หลายคิวอยู่นะ มันมีอยู่คิวหนึ่งเราต้องแบบไปตากฝนด้วยช็อตที่เราเปิดมีช็อตเปิดในนั้นนะ ของเจนอะที่โหดอะโหดร้ายทางแบบความรู้สึกมากกว่าคือไอตอนที่เหมือนกลุ่มคนที่เหลือรอดอยู่อะมารวมตัวกันอะแล้วพวกเรามีความเห็นที่ต่างกันอะในตอนนั้นอะเรารู้สึกหนักอกหนักใจมาก บางทีคนที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อกันและกันแต่อีกคนนึงอะที่เรารักแล้วก็สนิทใจอะคือเขาเห็นเราเป็นคนอื่นจังหวะที่เขากำลังจะเอาตัวรอดจริงๆอะคือเขาไม่ได้เห็นใจเราหรือว่าไม่ได้ซัพพอร์ตเรา ในขณะที่เราแบบหนีซอมบี้หนีตายกันอะเรามองว่าซอมบี้น่ากลัวใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วอะความคิดพวกเราตอนนั้นอะที่แบบมันน่าคือเรารู้แบบอันนั้นอะคือเอฟเฟกต์ที่สุดแล้วสำหรับตัวนิงคนลุกเรารู้สึกมันเอฟเฟกต์มากแล้วเจนเชื่อเลยว่าถ้าคนดูได้ดูอะจะไม่มีคนตัดสินเลยเว้ยว่าแบบว่าตัวละครไหนผิดทุกคนจะเข้าใจเหตุผลของทุกตัวละคร เก่งแล้วกันฮะซีนโดมแหละฮะในโรงเพาะรู้สึกว่าเป็นซีนที่เราต้องแบบอยู่ในนั้นแบบทั้งคืนแล้วแบบถ่ายทำกันแบบยาวนานจนเช้าอ่ะ ในบทอ่ะคือมันต้องห้ามหายใจทำอะไรก็ได้เพื่อที่แบบเราจะต้องรอดอะไรเงี้ยจู่ก็กั้นหายใจจู่ก็รู้สึกแบบเหงื่อออกใช่ลืมบทเพราะว่ากลัวจริงๆอะไรเงี้ยครับผมใช่ แล้วบรรยากาศนั้นมันได้ด้วยนะมันเป็นซีนที่ค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เทคนิคเยอะมีหลากหลายตัวละครที่เราต้องเข้าด้วยอะไรแบบนี้ ส่วนตัวเราไม่เชื่อเรื่องการไปทำอารมณ์ที่หน้าเซตอยู่แล้วเพราะอารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาเราทำให้เขาไม่ได้แล้วเขาทำด้วยตัวเองไม่ได้แต่อารมณ์มาจากไหนอารมณ์มาจากตัวละครมีทัศนคติต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเขาอย่างไรตัวละครมีความรู้สึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับผู้คนที่แวดล้อมเขาอย่างไรเติบโตมาอย่างไรมีความเซนซิทีฟต่อประเด็นอะไรบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำจึงเป็นการบอกกล้ามาตั้งแต่ต้นว่าเราไปทำหน้าเซตกันไม่ได้หรอกนะเราต้องเตรียมเขาให้เสร็จไว้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่มออกกอง บางครั้งก็คือนักแสดงเข้าใจแล้วแหละว่าทัศนคติมันเป็นยังไงทำยังไงร่างกายของเขาถึงจะซัพพอร์ตในสิ่งที่ผู้กำกับอยากได้บางทีแบบมันไม่ซิงโครไนซ์กันพอมันเกิดการวางแผนแบบนี้มันง่ายทางฝั่งนี้มากๆคือทำให้เขารู้ว่าตัวละครตัวเนี้ยเมื่อเขาเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆเขาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเขามีความสัมพันธ์กับใครบ้างในเรื่องก็เอาจับมาแบบ improvise ถ้าสมมติแบบ best improvise ให้เจนนิสพี่เจนนิส พี่เจนนี่เหมือนกัน ต้องชื่นชมแบบนักแสดงคนนี้จริงๆอะว่าแบบความอ่อนไหวต่อเนื้อหาตรงนั้นอะเขาจัดการมันได้ดีอะมันรับมันแล้วก็แบบส่งออกมาได้เร็วอะ เซนส์ดีมากแล้วก็เป็นนักแสดงที่เยี่ยมยอดอยู่แล้วการอิมพอไว้บางทีมันไม่ใช่แค่บทเนาะมันเป็นการอิมพอไว้ทางสายตาการใช้อารมณ์มากน้อยขนาดไหนพี่เจนนี่เป็นคนใช้อารมณ์อิมพอไว้ได้แบบว่ากลมกล่อมทุกซีน ทุกสิ่งที่แบบพี่เจนนิสสื่อสารออกมามันทำให้แบบตัวละครมันดูมีมิติมากๆ เจนนี่จะแผ่มวลให้ทุกคนได้ดีมากๆแล้วก็ช่วยพวกเราทุกคนแบบมากๆ ประทับใจในคาแรคเตอร์เขาอะผมชอบจิมมี่เป็นจิมมี่เหมือนกัน เป็นให้จิมมี่ ผมเห็นแต่ละเทคที่เขาเล่นอารมณ์มันค่อนข้างเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะมันเลยมีความรู้สึกมันก็กึ่งอินพอไว้บ้างเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะคนที่ไม่ได้ดีฟจริงให้ไปเล่นแบบดีฟมากๆมันค่อนข้างซัฟเฟอร์มากๆนะในมุมผม อันนี้พูดถึงก็นึกขึ้นได้เลย เพราะว่าจิมมี่เป็นบทที่แบบค่อนข้างนึงแล้วมันต้องใช้อารมณ์แล้วฟีลในตัวละครนี้ค่อนข้างเยอะมากๆ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ไหนอะอินเนอร์เขาคือโคตรรุนแรงเลยอะคนที่ส่งแล้วก็แบบเซนเราสัมผัสได้แรงมากๆอะคือจิมมี่ ให้พี่นนท์น่าจะเป็นพี่นนท์อินทนนท์กับพี่ป๊อปปี้ ที่เข้ามาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเป็น2คนนี้แหละ จริงๆนึกถึงพี่บ๊อบปี้อยู่นะ ขออนุญาตให้ต้นน้ำ เตอร์ให้3คนเลยพี่ธนนท์พี่ต้นน้ำพี่ป๊อปปี้ พี่2คนน่าจะมีมุมที่เป็นเซนส์ของความวาไรตี้อ่ะ คือเวลาเราส่งให้ใครอ่ะหรือว่าเรารับจากใครอ่ะเราก็จะส่งให้ตามที่เราเคยได้มา สมมติว่าเราส่งให้ต้นน้ำ10ต้นน้ำส่งให้เรา20เราก็ส่งกลับไป30 ไม่ว่าจะส่งอะไรไปเขาจะรับได้เขาไม่มีแบบเอ้ยเอ๊ะอันนี้ไม่ตรงในบทนี่ว่า คอมเมดี้นะทุกคนมัน ครับ ไม่ได้ง่ายเลยสำหรับ ใช่ นักแสดง ใช่ ซึ่งมันอาศัยความเป็นธรรมชาติในตัวเองเนาะ ความธรรมชาติ บวกกับจังหวะที่มันต้องได้อ่ะคือให้น้ำปิงไปเล่นคอมเมดี้แบบนั้นน้ำปิงยังทำไม่ได้เลยนะตอนนี้อะไรเงี้ย คือแต่ละเทคคือเล่นไม่เหมือนกันสักเทคแล้วขำหนักมาก ก็รู้สึกว่าการที่แบบว่าเราต้องอิมพอไว้หรือว่าการที่เรามีเซนส์คอมเมดี้ต่อบทอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันยากเพราะว่าต้องเป็นคนที่มีหัวไวหรือว่ามีคลังอยู่ในหัวค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ถ้าผมอยากจะชื่นชมผมว่ามันเป็นเพราะว่าน้องๆทุกคนอ่ะไม่หลุดหัวเราะอันนี้เป็นสิ่งที่เจอบ่อยแล้วกันเนาะเวลาเราไปเล่นหลายๆที่แล้วบางทีแบบ
เล่นเยอะไปเขาหลุดหัวเราะมันจะทำให้ซีนนั้นไปต่อไม่ได้ อีกคนหนึ่งที่เป็นเบสอิมพอไว้ทางด้านไดอะล็อกยกให้พราว พี่แพรวจีนอารมณ์ต่าง คือเรียกได้ว่าเสียงในหัวดังมาก บางอันน่ะไม่ใช่ได้อยู่ในบทนะ แต่เขาแบบคิดแล้วพูดออกมา น้องแพรวเป็นคนแบบว่า ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าผมชื่นชมแบบลึกๆอ่ะเพราะว่าเหมือนอินเนอร์ทุกครั้งที่ออกมาแล้วแม่งแบบว่า ขอโทษนะน่าตกจังวะ ขี้เมาที่สุดเหรอ ขี้ หมาย เมา ถึ ที่ ง สุด ว่า ใน มี กอ เรื่อง งมาเมาส์มีเรื่องมาอัปเดต ไม่ต้องเป็นเรื่องแบบเมาส์นินทาก็ได้ ของเจนคนที่กอดสิบเลยก็คือมูยิม เปิดถ้าเจอซอมบี้มาเลยได้ตายกลับกลับมาเอาไป เมาแฟดอย่างเงี้ยมูยิมเลย คือทุกครั้งที่เห็นหน้าเจนปุ๊บเข้ามาปุ๊บคือแบบเหมือนเราเป็นเหยื่อแบบพี่เจนแล้วทั้งวันอยู่อย่างนั้น บอกว่าตัวเองเป็นมนุษย์ต่างดาวบ้าง น้องจะมีแบบว่าเดี๋ยวเอเลี่ยน มีอะไรมาพูดมีอะไรมาพูด เอเลี่ยนปุ๊บเดี๋ยวจริงจัง energy ยิมก็ชอบไปแกล้งรู้คนนี้คนนั้นแล้วแบบว่านี่นะเขย่าตัวแล้วก็แบบว่านี่คือการส่งพลังส่งคลื่น เวียนกันมีเจนจะแบบว่าไปกองจะมีผู้ติดตาม คือช่วยกันเลี้ยงยิมว่าเมื่อไหร่ยิมมันจะโตวะ ถ้าสำหรับน้ำปิงคิดว่าน่าจะเป็นน้องนัท น้องนัท น้องนัท ถ้าเราเปิดบทสนทนาแล้วอะเราต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้ว่า เราต้องหาทางลงเอง เพราะนัทจะไม่มีจุดสิ้นสุดของการคุย จะมีเรื่อยๆ เราคุยจบนัทจะมีคำถามต่อ แล้วก็จะมีแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราต้องหาทางแลนดิ้งให้ได้ด้วยตัวเองคือมันคือชะตากรรมที่คุณเลือกเองกับ ผมอย่างนี้นะคะ มีครับผมอยากรู้ด้วยครับแบบว่าอยากเรียนรู้แบบว่าอยาก explore โลกตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็จะมีน้องนัทในคนหนึง ง่ายผมว่ามีคนตอบเหมือนผมเยอะชัวร์ผมว่าตอบมาร์คเป็นคนที่น่าจะไว้ใจได้ที่สุดทั้งในซีรีส์ทั้งชีวิตจริง ในดูมันดีก็ถ้าถามว่าดูปกป้องใครได้มากก็ไอ้มาร์คอีกอะไรต่อใหญ่ไม่มันดูมีความเป็นผู้นำสูงครับทุกคนคือถามใครก็จะตอบมาร์คดูแลได้ทุกคน ตัวในก็ว่าพี่มาร์กนะถ้าเรียงตามพี่ๆใน Survivor แล้ว พี่จะพูดถึงอายุเสียจ้ะ ไม่หมายถึงว่าความแบบดูแบบโตเป็นผู้ใหญ่ สุขุม สุขุม น่านับถือ เพราะว่าภาพพี่ซีก็ตัดเป็นง่ายๆเลย ผมอยากไปกับพี่ซี ทำไมอ่ะ สนุก เขากล้ามใหญ่ปกป้องเราได้ ไม่อะเราน่าจะไม่ได้นึกถึงชีวิต แต่นึกถึงแค่ ความส ความสนุกตรงหน้า โอเค แต่ไปกับพี่ซีสนุกจริงๆนะ แต่ไม่รู้รอดไหม แล้วเรื่องของตูนมีพี่ซีเหมือนกัน จริงเหรอ แต่พอฟังเรื่องเปลี่ยนใจได้ ฉันให้แม็กเพราะฉันรู้สึกว่าเยแม็กดูแบบมันดูเดอะฮักเนี่ยสามารถพาเราออกไปได้โดยที่เราจะปลอดภัยอ่ะเรื่องออกปะเพราะว่าฉันรู้สึกว่าชีน่าจะสู้แบบเพราะถ้าชีรักใครชีน่าจะรักจริงๆมั้ง เขาเรียกว่ามีสกิลการสื่อสารที่ดี มีชุดความคิดที่แบบว่าสมเหตุสมผลมากๆแล้วก็รู้สึกว่าพึ่งพาได้ไว้วางใจได้ในการให้ตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพี่แม็กถ้าตัวตนจริงๆ ตอบ 3 คนที่แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วจะมีโอกาสรอดสูงสุด คือภูทีแล้วก็มุกคือภูอ่ะมีความเป็นผู้นำสู่ตรรกะหรือชุดความคิด อย่างเช่นแบบวิธีการที่เขาแบบว่าสังเกตเรื่องแม้กระทั่งแบบว่าพฤติกรรมของศัตรูอ่ะมันเป็นยังไงพฤติกรรมของซอมบี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยทีจะดูแบบเป็นคนที่ขี้สงสัยมุกอย่างเงี้ยอยากเป็นเพื่อนเราเรียนไบโอมาด้วยกันเราจะรู้แหละตอบให้คำตอบแบบเป็นคนฉลาดก็เลยคิดว่า3คนเนี้ยถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะคือรอดอ่ะ แต่ผมว่ายังขาดคนหนึ่งไป เพราะว่าถ้าคนนี้มาปุ๊บอะอันนี้คือกลายเป็นทีมอเวนเจอร์ได้เลย ใคร ก็คือไนท์ครับผมไอ้ เฮ้ยทำไม คือแบบ เล่า ตัวละครต่างๆ จะมีความขี้สงสัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จะบอกว่าไนท์อะคือมีทั้งความขี้สงสัยด้วย แล้วก็ความรู้ที่ติดมาแน่นมาก จริง ซึ่งความรู้ของไนท์อะจะมีผลกับเรื่องนี้ด้วยครับ เราก็พยายามเซตให้มันสมจริงที่สุดในการไปแต่ละสถานที่เราก็จะดูว่ามีชีวิตที่อะไร แล้วก็เซตให้มันมีชีวิตที่สุดเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าตรงนี้มีการกระทำอะไร ซึ่งมันยากมากนะครับกับเรื่องนี้ เพราะว่าทุกสถานที่อ่ะคือสถานที่จริงทั้งหมดเลย รวมถึงการทำงานกับในเซตอัพด้วยเนาะบางทีก็จะมีสิ่งที่เราแตะได้หรือแตะไม่ได้อะไรเงี้ยทีมงานทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจว่าการเข้าไปใช้สถานที่เหล่านี้จะต้องมีการเตรียมตัวยังไง แล้วก็มีการเซฟของเขายังไง มีการเคลื่อนย้ายอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยถือว่าเราก็เต็มที่กับการเรียนรู้ ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยการใส่เสื้อผ้าแบบว่าไม่ต้องหลายชุดอาจจะง่ายแต่คือไม่เนาะ ไม่ การถ่ายทำมัน ไม่ ยากมากๆเพราะว่าเราต้องคอนติเนียกว่า40 กว่าคิวให้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็มันมีการที่ต้อง
ทำความเข้าใจให้คนเข้าใจด้วยเพราะว่าเราติดซอมบี้กันกี่วันนะในซีรีส์3 วัน 3 วันเท่านั้นคือในภาพคนอื่นข้างนอกก็อาจจะมองว่ามันต้องสกปรกมากๆหรือเปล่ามันต้องมอมมันต้องอะไรแต่ความเป็นจริงแล้วมันคือแค่3 วันเท่านั้นที่เราติดอยู่ในสถานการณ์ในเรื่องนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาความพอดีของความที่จะแบบโซมหรือจะอะไรใดๆให้ออกมาเป็นความเป็นจริงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราไป3 วันแต่เราแบบมอมมากก็คงจะไม่ใช่หรือจะสะอาดมากก็ไม่ดีอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมีการรีเสิร์ชชุดต่างๆก็คือทีมสไตลิสต์ของเราก็คือเข้าไปในมหาลัยเลยเพื่อรีเสิร์ชชุดในแต่ละคณะชุดในแต่ละรูปแบบการทำงานเครื่องยูนิฟอร์มต่างๆเพื่อรีเสิร์ชมาหลังจากนั้นน่ะเราก็จะต้องเอาบทมากางออกแล้วก็เขาเรียกว่าการทำเปื้อนของชุดหรือว่าจุดตำหนิของชุดไล่เรียงไปเลยในแต่ละวันพอกล้ามากำกับเรื่องเนี้ยจริงๆการกำกับก็จะไม่ได้ดูเรื่องการแสดงอย่างเดียวอยู่แล้วก็จะดูองค์ประกอบรวมทั้งหมดถึงเรื่องแบบกล้องไฟอาร์ตเกี่ยวกับเสื้อผ้าคอสตูมต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ดูแบบองค์ประกอบแบบเป็นภาพรวมเลยแล้วก็ทั้งหมดก็จะปรึกษากับพี่ออฟว่าแบบว่าเราควรใช้อะไร จริงๆแต่ละทีมก็มีทีมเป็นเฮดของแต่ละทีมอยู่เนาะ ใช่ แล้วก็เราก็พยายามใช้ทีมที่เขาแบบพูดตรงๆเขาก็ได้รับรางวัลอะไรต่างๆมาการันตีเพื่อให้พวกเราสบายใจว่าการทำงานมันจะแบบว่าสามารถถ่ายทอดในภาพที่พวกเราวางไว้จริงๆอะไรเงี้ยเป็นซีรีส์จำนวน7 ตอนที่ตัดต่อนานที่สุดตั้งแต่ทำซีรีส์ตัดต่อนานที่สุดเพราะว่ามันละเอียดมากจริงๆในบทบางทีเอามานั่งรีเช็คกันอะไรเงี้ยทุกอันในการตัดต่อจะต้องมีทุกทีมส่วนใหญ่มานั่งอยู่เพื่อที่จะต้องดูรายละเอียดต่างๆที่ตัวเองแบบแอบใส่ไว้อะไรเงี้ยเพื่อให้ออกมาสู่สายตาประชาชนทุกคนที่จะได้ดูเรื่องนี้แล้วด้วยความที่แบบมี Special Effect CG อะไรเงี้ยเยอะมากๆบาง CG บางฉากเราใช้เวลาปั้นเป็นเดือนนะแค่แบบช็อตแค่ไม่กี่ช็อตเท่านั้นนะแต่ใช้เวลาเป็นเดือน แล้วก็มีการที่เอาแต่ละเฮาส์มาดูด้วยว่าแบบโอเคใครถนัดกับ CG ตรงส่วนไหน CG ประเภทไหน ก็ใช้เวลานานและที่สำคัญคือเรื่องของ Sound Effect หรือว่า Sound Score ต่างๆก็คือพวกเราก็ปั้นใหม่ทั้งหมดเลยปั้นใหม่หมดแล้วก็เขาเรียกว่าทุกเสียงที่ได้ยินน่ะคือเสียงใหม่ๆที่พวกเราสร้างขึ้นมาเพื่อให้แบบผู้ชมได้อรรถรสได้มากที่สุดครับ แล้วมึงกลัวอะไรสัตว์ พวกแกทำอะไรกันอ่ะ เรากำลังจะสอนเพื่อนเราไปตายเพื่อเช็ดขี้ให้ไอ้เฮียนั่นพวกมึงไม่ทำเฮียอะไรอยู่วะเธอรู้ใช่ไหมว่าเธอพูดอะไรไปอ่ะถ้าคนพวกนั้นพาซอมบี้มาด้วยอ่ะ เริ่มพูดสักทีเถอะซาน ในส่วนของเพลงประกอบก็ได้พี่แอมมาแต่งเช่นเคยนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่คิดว่าหลายคนที่มาฟังเขาจะรู้สึกว่าเราไปเอาเพลงต่างชาติจากไหนมาแต่จริงๆก็เป็นเพลงออริจินอลของพวกเราเลยนะครับผมก็พี่แอมก็รังสรรค์มาให้เป็นเพลงสากลซึ่งก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็อาจจะเป็นซีรีส์ในค่ายดูมันดิที่เพลงประกอบน้อยที่สุดเพราะมีเพลงเดียวแต่ว่าเป็นเพลงเดียวที่จำมากๆอยากให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็เป็นเพลงที่สื่อสารได้กับคนทั่วโลกเลยเข้าใจว่าในมุมมองคนข้างนอกหรือภายนอกอาจจะมองว่าดูมันดิเนี่ยสร้างแต่ซีรีส์ BL หรือว่าถนัดทำซีรีส์ Y ใช่ไหมครับซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เราก็อยากจะเบรกดีไอซ์หรือว่าให้ทุกคนมาเห็นพวกเราในมุมมองอื่นๆด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยเราสามารถทำซีรีส์ที่หลากหลายได้ซีรีส์ Survivor ของพวกเราเป็นงานกลุ่มไม่มีใครเป็นวันแมนโชว์แน่นอนเพราะฉะนั้นมันคือความภาคภูมิใจของพวกเราแล้วเราก็คาดหวังว่ามันจะเป็นความภาคภูมิใจของคอนเทนต์ซอมบี้ไทยอยากให้ทุกคนมาดูเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าทั้งนักแสดงทั้งหมดและทีมงานทั้งหมดตั้งใจทำเรื่องนี้มากกว่าแบบ3 ปีเกือบ4 ปีเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้คนที่ดูสมหวังหรือผิดหวังอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ก็รู้แค่ว่าทุกคนได้ดูเรื่องนี้แล้วทุกคนจะมีหวังกับวงการบันเทิงไทยอาจจะเป็นซีรีส์ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยในช่องของความเป็นซอมบี้คือมันไม่ได้มีแค่ความน่ากลัวความระทึกวิ่งหนีกันแต่มันมาเพื่อให้เห็นว่าเมื่อมนุษย์เผชิญหน้ากับปัญหาที่ใหญ่กว่าตัวเองเราเอาตัวรอดยังไงเห็นความตั้งใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอก็ค่อนข้างใส่เรื่องของรายละเอียดของการทำงานของตัวละครของฉากซีนแต่ละซีนได้ละเอียดดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องๆใหม่ๆหลายๆท่านนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันทำให้พี่บอกรีชาร์จตัวเองก็มาดูกันว่าพอเวลาเราใกล้จะตายเนี่ยคนจริงกับคนปลอมมันต่างกันยังไง ซอมบี้ก็น่ากลัวแต่น่ากลัวกับซอมบี้อาจจะเป็นคนรอบข้างที่คุณไว้ใจก็ได้ค่ะ
โปรดักชันทีมแล้วก็แสงสีเสียงความอลังการอลังนีเนี่ยมันมากเลยล่ะ อยากให้ทุกคนเตรียมสมองแบบจำดีเทลต่างๆจำชื่อนักแสดงนะครับ เรื่องนี้มีหลายมุมมองมากๆ ก็อยากฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากดูซอมบี้เวอร์ที่แบบมีกิมมิคต่างๆ ที่เพิ่มเติมจากซอมบี้อื่นๆนะก็สามารถดูเรื่องนี้ได้เลยครับ บทเรื่องนี้มีที่มาที่ไปทุกอย่างนะครับผมตัวละครทุกอย่างเนี่ยจะผูกกันมากๆครับอย่างที่บางครั้งทำให้เราคาดไม่ถึง ว่าเรื่องนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ตัวละครเยอะมาก แล้วไม่ใช่ค่ายดูมันดีที่เล่นค่ายเดียว มีค่ายอื่นด้วยมีนักแสดงท่านอื่นด้วยมีนักแสดงมากฝีมือเยอะมากทุกอย่างมันจะมีความกลมกล่อมในหลากหลายรูปแบบ ก็อยากฝากซีรีส์ Survivor ไว้ค่ะ คือถึงเรื่องนี้จะมีตัวละครเยอะมากๆจริงๆแต่เชื่อว่าเราจะได้เห็นตัวเองในตัวละครหนึ่งแน่นอน เชื่อว่าคนจะได้เห็นความเป็นมนุษย์ พฤติกรรมต่างๆ ทัศนคติความคิดของแต่ละตัวละคร ในตอนที่อยู่ในสถานการณ์ที่มันกดดันขนาดนี้ทุกคนจะมีรีแอคชั่นยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากหาซีรีส์ที่ว่าได้ข้อคิดขึ้นมาเนี่ยผมว่าซีรีส์ตรงนี้น่าจะตอบโจทย์เพราะว่าทีมเขียนบทของเราแน่นมากจริงๆครับแล้วก็เป็นการถ่ายทำที่สนุกมากๆแล้วก็โปรดักชันเป็นกองที่ทำให้เรารู้สึกว่าแฮปปี้มากๆในการถ่ายทำแล้วก็ทุกคนตั้งใจในการทำงาน นอกจากที่จะได้ความสนุกแล้วเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่มันแฝงอยู่เป็นแบบข้อมูลข้อเท็จจริงครับว่าสมมติเราดูมันศัพท์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรืออะไรต่างๆจริงๆเรื่องบางเรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ในชีวิตจริงของเรา ซีรีส์เรื่อง Survivor มันไม่ได้เป็นซีรีส์แค่แบบหนีเอาตัวรอดอย่างเดียว แต่มันเป็นภาพการจำลองซ้อมตายในชีวิตจริงของเรา มันเป็นซีรีส์ที่เราถ่ายทำใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนทั้งทีมงานแล้วนักแสดงทุกคนนะคะตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากจริง ทุกๆคนทุกๆตัวละครมีเหตุผลของตัวเองหมด แล้วทุกๆคนก็มีปมของตัวเองเหมือนกันในการที่แบบต้องเอาตัวรอด ถึงแม้ว่านักแสดงคนเยอะอะแต่ก็เหมือนกับว่าคือทุกคนมีจุดยืน มีความสำคัญของแต่ละตัวละคร แต แต ก ก ต่า ต่าง ง กั กัน นไป ใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูกัน ซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่เด็กๆดูมันดี ใช่ มีนักแสดงรับเชิญหลายๆคน มีนักแสดงมากความสามารถมาเยอะมาก ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ติดตามจริงๆ เวลาดูถ้าได้ดูจริงๆนะผมอยากให้ทุกคนแบบว่าลองอินกับมันจริงๆ แล้วก็ลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นหนึ่งในตัวละครตัวนั้นแต่ถ้าคุณเจอสถานการณ์นั้นจริงๆคุณจะคิดแบบเขาหรือเปล่า ก็ฝากซีรีส์ Survivor มหาลัยข้างด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่รวมนักแสดงคุณภาพจริงๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฉากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซอมบี้หรือองค์ประกอบต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ซอมบี้ครับมันคือการหนีมันคือต้องบอกก่อนว่าหลังฉากเราหรือตอนถ่ายทำคือเราเหนื่อยมาก คือเราวิ่งกันตั้งแต่แบบว่า4 ทุ่มยันตี 2ยัน6 โมงเช้าคือหมายถึงว่าเราอยากให้มันสมจริง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายซีนเล็กๆซีนใหญ่ๆทุกองค์ประกอบทุกรายละเอียดเราตั้งใจมากไม่ว่าจะเป็นทีมเบื้องหน้าเบื้องหลัง อะไรก็เกิดขึ้นได้อะจังหวะนั้นเนี่ยเราจะเลือกมิตรภาพหรือว่าเราจะเลือกที่เราจะเอาตัวเอง เราขอฝากในแง่มุมนี้ไว้แล้วกันครับผมก็อยากให้ติดตามในแง่มุมของมิตรภาพในเรื่องของเราด้วยนะครับเป็นอีกผลงานดีๆ อีกอันหนึ่งของค่ายดูมันดีครับ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ดูมันดีตั้งใจสร้างจริงๆนะครับแล้วก็ไม่เคยมีซีรีส์แนวนี้ในดูมันดีเลยเป็นความท้าทายของดูมันดีนะครับอยากให้ทุกคนได้มาซัพพอร์ตกันนะครับ ครั้งแรกที่มันวนกลับเข้ามาเป็นแบบซีรีส์ซอมบี้ที่เซตติ้งมหาลัยไทยเพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นอายความเป็นไทยบางอย่างที่มันจะมีเนเจอร์ของความแบบลีดอะไรเงี้ยลองคิดดูว่าแบบที่อื่นมันไม่ค่อยมีนะครับแบบลีดไทยเป็นพี่ลีดอะไรเงี้ยหรือว่ามีเนื้อเรื่องของความเป็นคนไทยบางอย่างปนเข้ามามันก็จะได้กลิ่นอายใหม่ๆของซอมบี้ซึ่งเราอยากให้ลองดูตรงนี้แหละว่าความตั้งใจของกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้ของดูมันดีของมันดีเวิร์กหรือของอะไรก็ตามเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นตัวซอมบี้เองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเนื้อเรื่องหรือว่าบทหรือโปรดักชันเองอยากจะบอกว่าตัวนักแสดงเราเองครับขอพูดแทนเลยว่าแบบทำถึงมากๆจริงๆ ลองใช้สัญชาตญาณในการดู ว่าสัญชาตญาณของแต่ละคนจะมีวิธีการเอาตัวรอดอย่างไง ลองนึกดูว่าคนคนหนึงจะมีคนที่อยู่ข้างหลังที่ต้องเอาชีวิตรอดไปด้วยกัน มันต้องเป็นยังไงและถ้าเป็นคุณล่ะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับ Survivor เนี่ยคุณจะทำยังไง โดยรวมแล้วกันเอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนมาดูเรื่อง Survivor มหาลัยคลั่งอยากให้ทุกคนโฟกัสในทุกๆอย่างเลยอยากให้ทุกคนเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเรื่องนี้รายละเอียดเขาเยอะมากจริงๆด้วยรายละเอียดของบทรายละเอียดของการแสดงของนักแสดงรายละเอียดของพร็อพทุกคนคอยสังเกตให้ดีๆมันอาจจะมีอะไรที่คุณไม่คาดคิดหรือว่าคิดไม่ถึงก็ได้และซีรีส์เรื่อง Survivor มหาลัยคลั่งนี้นะครับจะออนแอร์พร้อมกันทั้ง 7 EP เลยที่ Netflix นะครับในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ยังไงก็ฝากทุกคนคอยเชียร์ในทุกๆตัวละครและคอยติดตามเนื้อเรื่องของซอมบี้เรื่องนี้ด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไง
ใครจะรัก ใครจะทรยศ ใครจะรอด ใครจะตาย ใครจะบ้า ใครจะเป็นฮีโร่ ใครจะหักหลัง ต้องดู สามารถรับชมพร้อมกันนะครับ บนช่องทาง Netflix นะครับ ออนแอร์ 7 ตอนรวดนะครับผมวันที่ 31 ตุลาคมนี้ มาดูกันเยอะๆนะคะ เย้